เมื่อ 15 ปีที่แล้วเราลดน้ำหนักเป็นไขมัน 7 กิโลและเพิ่มกล้ามเนื้อ 1 กิโลครั้งเดียวจบและไม่กลับมาอ้วนอีกเลยปีนี้เราอายุ 45 นี่คือ 10 นิสัยที่เราทำเป็นประจำข้อที่ 1 กินไข่อย่างน้อยวันละ 3-4 ฟองต่อวันส่วนใหญ่มื้อแรกเราจะกินไข่ 3 ฟองทั้งไข่แดงและไข่ขาวเอาไปทำอะไรก็ได้ไข่ดาวออมเล็ต scrambled eggs ไข่ไมโครเวฟไข่ต้มไข่ลวกไข่ทอดมะเขือเทศมีวิดีโอเมนูไข่มากมายไข่เป็นโปรตีนที่ดีที่สุดมีสารอาหารครบถ้วนและดูดซึมได้มากกว่าโปรตีนอย่างอื่นใครที่พยายามลดน้ำหนักแล้วมันไม่ค่อยลงลองเปลี่ยน1 มื้อมากินไข่กี่ฟองก็ได้กินให้อิ่มกินกับผักก็ได้แต่ไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลยนะและถ้าทำทุกอย่างเหมือนเดิมมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่น้ำหนักจะไม่ลดถามตัวเองเราชอบหรือสะดวกกินไข่เอาไปทำอะไรที่สุดแล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นมาทำเลยและลองสังเกตดูว่าระหว่างวันไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ข้อ 2 กาแฟน้ำตาล1 ช้อนชาเราทำกาแฟกินเองเพื่อที่จะได้ใส่น้ำตาล1 ช้อนชาถ้าต้องซื้อกาแฟนอกบ้านเราจะสั่งแบบไม่หวานเลยแล้วใส่น้ำตาลเองอันนี้รวมถึงเครื่องดื่มทุกอย่างถ้าเราไม่รู้ว่ามันมีน้ำตาลเท่าไหร่เราจะไม่ดื่มถ้วยนี้9 บาทเท่านั้นเก็บตังค์ได้เยอะมากกินไม่เกิน2 ถ้วยต่อวันถามตัวเองเราจะทำยังไงให้กาแฟมีน้ำตาลไม่เกิน1 ช้อนชาข้อ 3 ไม่ซื้ออาหารที่มีน้ำตาลเกิน6 กรัมเข้าบ้านนอกจากจะเป็นพวกเครื่องปรุงที่ใช้ทีละ1 ช้อนชาเช่นแยมนูเทลล่าน้ำผึ้งน้ำตาลซอสมะเขือเทศดูที่ฉลากเสมอตรงนี้ว่ามีน้ำตาลไม่เกิน6 กรัมต่ออะไร1 หน่วยหรือครึ่งหน่วยบริโภคกินได้กี่ครั้งแล้วเราก็จะได้สินค้าที่ซื้อเป็นประจำสินค้ามีการเปลี่ยนแปลงเสมอปกติเรากินโยเกิร์ตโยลิดามาตลอดแต่พอเขาเปลี่ยนแพคเกจจิ้งน้ำตาลกลายเป็น8 กรัมเราเลยเปลี่ยนมากินโยเกิร์ต Dairy Home แทนมีน้ำตาล4 กรัมต่อ1/3 กระปุกคือกินได้3 รอบถ้าใครอยากกินช็อกโกแลตเราขอแนะนำ Snickers 50% less sugar มีน้ำตาลแค่6 กรัมเท่านั้นเป็นช็อกโกแลตยูนิคอร์นอร่อยมากพอไปซูเปอร์มาร์เก็ตลองเช็คฉลากบนสินค้าที่ซื้อเป็นประจำว่ามีน้ำตาลเท่าไหร่และเลือกอันที่มีน้ำตาลไม่เกิน6 กรัมเท่านั้นข้อ 4 กินเนื้อสัตว์มากกว่าข้าวก๋วยเตี๋ยวหรือขนมปังเสมอนอกจากตอนไปกินบุฟเฟ่หรือไปกินเลี้ยงเรากินเนื้อสัตว์อย่างต่ำ100 กรัมต่อมื้อหรือประมาณ1 กำปั้นของตนเองจะได้โปรตีนประมาณ 25-30 กรัมเพื่อความง่ายไข่1 ฟองนับเป็นเนื้อสัตว์50 กรัมเรามักจะพกไข่ต้มหรือซื้อที่เซเว่นเพื่อกินโปรตีนให้ถึงเสมอและกินให้อิ่มกินได้ไม่จำกัดไม่มีใครอ้วนเพราะเนื้อสัตว์หรือไข่มันจะอิ่มอักก่อนที่จะอ้วนได้นอกจากไก่ KFC เรากินข้าวประมาณ100 กรัมเท่ากับ4 ช้อนโต๊ะพูนๆหรือประมาณ1 กำปั้นของตนเองและไม่เกิน150 กรัมก๋วยเตี๋ยวก็เช่นกันขนมปังกินไม่เกิน2 แผ่นไม่กินก็ไม่เป็นไรดูในพีระมิดอาหารใหม่ความไม่หิวมาจากการไม่กินคาร์โบไฮเดรตหรือกินน้อยมากๆเวลากินแป้งข้าวก๋วยเตี๋ยวขนมปังน้ำตาลอีกสักพักมันจะหิวคาร์โบไฮเดรตทำให้หิวอธิบายไว้ในวิดีโออยากลดน้ำหนักแต่กินจุกจิกทำไงดีมื้อต่อไปลองกินเนื้อสัตว์ให้ได้มากกว่าข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวแล้วสังเกตความอิ่มแบบสงบข้อ 5 กินไขมันธรรมชาติเรากินเนื้อสัตว์ติดมันติดหนัง 3-4 ชิ้นกินสะโพกก็ได้ไม่จำเป็นต้องกินอกไก่ไข่ต้มเสมอนมโยเกิร์ตชีสทุกอย่างเรากินแบบ full fat มันไม่ได้อ้วนตรงนี้มันอ้วนที่แป้งกับน้ำตาลสินค้า low fat มักจะมีน้ำตาลเยอะเรากินถั่วแทนขนมถุงถั่วลิสงถั่วลันเตาพิสตาชิโอแอลมอนด์กินไม่เกิน1 ห่อเล็กต่อวันจะได้ไม่เกินเลยอะโวคาโดกินเท่าที่สามารถจะซื้อได้ตามฤดูไขมันที่ใช้ทำอาหารถ้าไฟอ่อนใช้เนยหรือโอลิฟออยล์ถ้าไฟแรงใช้น้ำมันรำข้าวเนยใช้ประมาณ1 นิ้วโป้งน้ำมันรำข้าวใช้เท่าที่จำเป็นโอลิฟออยล์กินได้ไม่เป็นไรการกินไขมันธรรมชาติแบบโฮลฟู้ดไม่ได้แปลว่ามันจะกลายเป็นไขมันในร่างกายนะก็จริงที่มันมีแคลอรี่สูงหน่อยแต่มันมักจะมีสารอาหารที่ดีกับร่างกายมากๆและทำให้อิ่มนานกินนิดๆหน่อยๆไม่ได้กินหมูกรอบในปริมาณมหาศาลไขมันที่ต้องระวังคือพวกที่อยู่ในอาหารแปรรูป
fast food อะไรที่ deep fry เราใช้น้ำมันซ้ำซ้อนและส่วนที่ไหม้เป็นสีดำและกินไขมันพร้อมกับเนื้อสัตว์ไม่ใช่กับแป้งและน้ำตาลคือไม่ได้กินขนมปังเนยพอไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อสินค้า full fat และซื้อถั่วที่ชอบแทนขนมถุงข้อ 6 ทำ IF เมื่อสะดวกปกติถ้าเราตื่นมาไม่ค่อยหิวเพราะเมื่อคืนเราไม่ได้กินคาร์โบไฮเดรตเยอะเราจะกินกาแฟไม่ใส่น้ำตาลแล้วลากเวลาไม่กินไปเรื่อยๆจนหิวจริงๆแล้วค่อยกินมื้อที่1ซึ่งก็จะเป็นไข่อะไรสักอย่างตอนประมาณบ่ายๆแล้ววันนั้นก็จะกิน2มื้ออย่างสบายๆไม่ได้เข้มงวดอะไรแต่ถ้าใครเป็นคนที่ใช้แรงเยอะตอนเช้าหรือไม่ค่อยหิวตอนกลางคืนก็ทำ IF ตอนกลางคืนแทนพอเปลี่ยนมากินโปรตีนเป็นส่วนใหญ่ร่วมกับไขมันดีมันจะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ทำให้ IF เป็นเรื่องธรรมชาติ IF ลดระดับน้ำตาลในเลือดและอินซูลินทำให้ร่างกายเผาผลาญไขมันที่มีอยู่แทนเราจะรู้สึกมีแรงไม่ได้รู้สึกอดอยากอะไรแตกต่างจากการอดอาหารแล้วหิวโหยมีวิดีโอทำ IF ยังไงให้ผอมลองกินอาหารเย็นโปรตีนสูงแบบเนื้อสัตว์150 กรัมแล้วดูว่าตอนเช้าลากเวลาไม่กินได้นานกี่ชั่วโมงถ้าอินซูลินสูงเป็นประจำร่างกายจะอยู่ในระบบเก็บไขมันทำให้หิวหยุดกินยากมากร่างกายอักเสบและแก่เร็วแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนสิ่งที่ทำให้อินซูลินสูงคือคาร์โบไฮเดรตแป้งและน้ำตาลสิ่งที่ทำให้อินซูลินลดลงมาในระดับที่คงที่คือทั้ง6ข้อที่พูดมาโฟกัสที่สุขภาพให้ร่างกายช่วยลดน้ำหนักแล้วมันจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นข้อ 7 มีการออกกำลังกายที่ชอบเราชอบออกกำลังกาย outdoor เดินวิ่งในสวนหรือว่ายน้ำทำได้ 3-4 ครั้งต่ออาทิตย์มันต้องชอบถึงจะทำได้อย่างสม่ำเสมอในระยะยาวเป็นวิธีคลายเครียดไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราเครียดมากขึ้นเวลาเราอยากจะปรับลดน้ำหนักซะหน่อยเราจะไปเดินหรือวิ่งเบาๆแบบท้องว่างคือไม่ได้กินอะไรมาอย่างน้อย4 ชั่วโมงเรียกว่า fasted cardio ออกกำลังกายประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อให้ร่างกายเผาผลาญไขมันที่มีอยู่แทนที่จะไปเผาสิ่งที่เราเพิ่งกินเข้าไปสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่ออินซูลินไม่สูงคือตอนที่ยังไม่ได้กินอะไรแต่ไม่มีการหักโหมจะเป็นลมไม่ทรมานไม่ทำอะไรเอ็กซ์ตรีมไม่ออกกำลังกายตรงกล้ามเนื้อที่เจ็บหรือปวดเมื่อยอยู่รอให้ดีขึ้นก่อนร่างกายเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดต้องทนุถนอมความสม่ำเสมอคือต้องไม่เจ็บคอมเมนต์เข้ามาว่าชอบออกกำลังกายอะไรถ้ายังไม่มีลองไปเดิน15 นาทีวันนี้หรือพรุ่งนี้เลยอินดอร์หรือเอาท์ดอร์ก็ได้แล้วกลับมาบอกหน่อยว่าชอบอันไหนมากกว่ากันเรามีวิดีโอเริ่มออกกำลังกายยังไงข้อ 8 นอนให้พอและตื่นแบบธรรมชาติให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เวลานอนไม่พอฮอร์โมนความเครียดที่เรียกว่าคอร์ติซอลจะสูงทำให้ร่างกายเก็บสะสมไขมันโดยเฉพาะที่หน้าท้องและร่างกายจะโหยหาอยากกินอาหารที่ให้พลังงานเดี๋ยวนี้ก็คือน้ำตาลซึ่งก็จะทำให้อินซูลินสูงและร่างกายอยู่ในระบบเก็บไขมันซ้ำซ้อนเข้าไปอีกนี่ไม่เกี่ยวกับการมีวินัยหรือ will power มันเป็นวิวัฒนาการของมนุษย์ไปสู้มันไม่ได้เราเข้าใจว่าตื่นแบบธรรมชาติไม่ได้ทุกวันเอาเท่าที่ทำได้แค่1 วันต่ออาทิตย์ก็มีค่ามากวันไหนที่ไม่ต้องตื่นเช้าลงตารางไว้เลยไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกปิดเสียงโทรศัพท์ข้อ 9 ทำให้ดีที่สุดทุกช่วงอายุทุกคนเคยเห็นคนที่อายุน้อยและสุขภาพไม่ดีและคนที่อายุมากแต่สุขภาพดีมีคนทุกรูปแบบถ้าคิดว่าเพราะอายุมากขึ้นกล้ามเนื้อจะน้อยลงการเผาผลาญจะลดลงมันมีสิ่งที่เราทำได้เพื่อที่จะรักษากล้ามเนื้อไว้และเพิ่มการเผาผลาญซึ่งก็คือทุกข้อที่พูดมาทั้งหมดสำหรับคนที่ฟังมาถึงตอนนี้เราจะให้เคล็ดลับความอ่อนเยาว์มันคือการนอนพอและ IF ตอนนอนร่างกายจะผลิต growth hormone เป็นฮอร์โมนชะลอความชรามาซ่อมแซมร่างกายตอน IF ก็เช่นกันเพราะฉะนั้นนอนเยอะๆและไม่หิวไม่ต้องกินตอนหิวเท่านั้นอาหารจะอร่อยขึ้นด้วยซ้ำไปจริงๆทุกข้อก็มีส่วนช่วยอย่างมีนัยสำคัญอายุเปลี่ยนไม่ได้แต่นิสัยเปลี่ยนได้เลือก1 ข้อที่ทำได้ในวันนี้ข้อ 10 หาสิ่งที่ใช่สำหรับเรา no pain no gain ไม่เวิร์กอะไรที่ฝืนทำหรือทรมานจะไม่ยั่งยืนสิ่งที่ยั่งยืนคือสิ่งที่เรามีความสุขพึงพอใจที่จะทำเวลาคิดถึงการลดน้ำหนักหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแบบ on หรือ off คือถ้ามีคำถามว่าจะต้องไดเอทแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่เราจะกลับมากินตามปกติได้เมื่อไหร่แปลว่ากำลังทำแบบ on off อยู่ซึ่งก็แปลว่ามีสิ่งที่เรากำลังฝืนทำอยู่แทนที่จะเป็นปุ่มเปิดปิด
ให้คิดว่าเป็นการหมุนลูกบิดเปิดน้ำอุ่นเราจะรู้สึกได้ว่าต้องหมุนไปแค่ไหนถึงจะได้อุณหภูมิที่อุ่นสบายพอเหมาะสำหรับเราณตอนนี้ยกตัวอย่างข้อที่1กินไข่3ฟองสมมุติว่าคิดถึงไข่ลวกแหวะไม่ค่อยชอบคิดถึงไข่ต้มดีขึ้นมาหน่อยคิดถึงไข่เจียวโอ้เริ่มอร่อยคิดถึงไข่ดาวโอ้ชอบมากเพราะฉะนั้นไข่เจียวกับไข่ดาวคือน้ำอุ่นสิ่งที่ใช่สำหรับเราณตอนนี้มันเปลี่ยนกันได้นะอีกตัวอย่างคือ IF ถ้าตื่นมาไม่กิน2ชั่วโมงแล้วหิวมากก็กินแปลว่าวันนี้2ชั่วโมงคือที่ใช่วันต่อๆไปอาจจะไม่หิวจน3ชั่วโมงเรามอง10ข้อนี้เป็นโครงสร้างหลักการในขณะที่มีลูกบิดหมุนเพื่อความยืดหยุ่นเหมือนกับถ้าวันนี้อากาศร้อนเราก็อาจจะอาบน้ำเย็นหน่อยหรือถ้าอยู่ในที่อากาศหนาวก็ปรับให้อุ่นขึ้นเช็คกับความรู้สึกเสมอคือมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองอาหารและร่างกายเป็นการลดความเครียดลดฮอร์โมนคอร์ติซอลกับทุกสิ่งที่เราทำพอทำกระบวนการแบบนี้ไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นทักษะใหม่ที่มองหาสิ่งที่ใช่สำหรับเราจนกลายเป็นเรื่องธรรมชาติคอมเมนต์เข้ามาว่าจะเริ่มหมุนลูกบิดกับข้อไหนก่อนแล้วกลับมาส่งข่าวว่าเป็นยังไงมันเป็นการเปลี่ยนวิถีชีวิตในแบบที่เราสามารถกินอาหารเฮลตี้ที่อร่อยและออกกำลังกายที่เราชอบไปได้ตลอดเพราะถ้าเรากลับไปกินไปทำเหมือนเดิมเราก็จะได้รูปร่างแบบเดิมเราทำอินโฟกราฟิกสรุปทุกอย่างในวิดีโอนี้ไว้ให้แล้วลิงก์อยู่ใน description ดาวน์โหลดเก็บไว้ได้เลยถ้าสงสัยว่าเราจะได้กินกระจายอะไรยังไงเมื่อไหร่เข้าไปดูวิดีโอกินเยอะยังไงไม่ให้น้ำหนักเพิ่มมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เสมออ่านทุกอันขอบคุณที่ดูวิดีโอเราบ๊ายบาย